วันนี้เราคุยกันกับคุณหมอกระดูกนะคะ เรื่องของพังผืดกดทับเส้นประสาทค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของหมอนะคะ คุณหมอปฐมพงษ์ธรรมนิรมนต์นะคะ คุณหมอเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดกระดูกนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะเกี่ยวกับด้านมือค่ะสวัสดีคุณหมอปฐมพงษ์นะคะ วันนี้คุยสกันวัสดีนะคะครับเรื่องของพังผืดกดทับเส้นประสาทค่ะขออนุญาตเริ่มเข้าคำถามเลยนะคะพังผืดกดทับเส้นประสาทเนี่ยค่ะคืออะไรคะครับก็สำหรับพังผืดกดทับเส้นประสาทก็เป็นการกดทับของเส้นประสาทมีเดียนนะครับบริเวณข้อมือคือในร่างกายคนเราเนี่ยมีเส้นประสาทจำนวนมากนะครับแต่ว่าเส้นประสาทที่โดนกดได้บ่อยที่สุดเนี่ยคือเส้นประสาทที่วิ่งมาบริเวณกลางข้อมือของเราเรียกว่าเส้นประสาทมีเดียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเส้นประสาทมีเดียนเนี่ยวิ่งมาตั้งแต่แถวแถวรักแร้เลยนะครับมาที่แถวแถวบริเวณกลางข้อพับข้อศอกตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งต่อมาที่กลางข้อมือจริงๆแล้วเส้นประสาทมีเดียนเนี่ยสามารถที่จะถูกกดได้หลายตำแหน่งนะครับบางทีก็โดนกดบริเวณส่วนต้นของแขนก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะโดนกดบริเวณข้อมือนะครับ สำหรับการบอกว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทโดยทั่วไปก็จะหมายถึงการถูกกดทับของเส้นประสาทมีเดียนบริเวณข้อมือครับผมหมายถึงว่าก็คือเส้นประสาทของเราอะยาวมากเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนกดทับได้หลายตำแหน่งเลยแต่ว่าตำแหน่งที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือบริเวณข้อมือใช่ไหมคะถูกต้องครับค่ะทีนี้แล้วทำไมถึงโดนกดทับเนี่ยค่ะสาเหตุเป็นจากอะไรนะคะอ๋อการที่มันโดนกดทับเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุมากนะครับสิ่งใดก็ตามที่ทำให้แรงดันภายในอุโมงค์ข้อมือเนี่ยเพิ่มขึ้นไปจนถึง20ถึง30มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยสามารถที่จะทำให้มีการกดทับของเส้นประสาทบริเวณนี้ได้หมดเลยนะครับโอเคคือบริเวณข้อมือนะครับจะมีกระดูกข้อมือเรียงกันทั้งหมด8ชิ้นนะครับโดยที่เรียงกันเป็นทั้งหมด2แถวนะครับแถวต้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4ชิ้นแถวปลายก็จะมีอยู่4ชิ้นนะครับ1 2 3 4แถวปลายก็จะมี1 2 3 4อย่างนี้นะครับโดยที่การเรียงตัวกันของกระดูกข้อมือเนี่ยมันจะเรียงกันเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นกำแพงด้านข้างนะครับกับเป็นพื้นของอุโมงค์ข้อมือแล้วเพดานหรือว่าผนังของมันเนี่ยก็จะมีพังผืดวางแปะเป็นลักษณะเป็นแผ่นๆวางแปะลงไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นภายในข้อมือก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นอุโมงค์ข้อมือมีช่องว่างอยู่ภายในครับผมซึ่งภายในเนี้ยก็หลักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยโครงสร้างอยู่2อย่างนะครับก็คือเป็นเส้นเอ็นสีขาววิ่งผ่านไปนะครับแล้วก็เส้นประสาทมีเดียนสีเหลืองวิ่งไปนะครับซึ่งเอ่อเส้นเอ็นของเราเนี่ยมีทั้งหมด9เส้นแต่ละนิ้วจะมีเส้นเอ็น2เส้นนะครับ4นิ้วนี้ก็จะมีเส้นเอ็นอยู่ทั้งหมด8เส้นรวมกับนิ้วโป้งมีอยู่1เส้นก็จะเป็น9เส้นแล้วก็เส้นประสาทมีเดียนวิ่งผ่านไปอย่างนี้แล้วก็ไปรับความรู้สึกบริเวณนิ้วโป้งชี้กลางแล้วก็ครึ่งหนึ่งของนิ้วนางทางฝั่งนิ้วโป้งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการกดทับของเส้นประสาทมีเดียนคนไข้ก็จะมีอาการชาแบบนี้ออกมานะครับมีอาการชาบริเวณนิ้วโป้งชี้กลางแล้วก็ครึ่งหนึ่งของนิ้วนางนะครับทีนี้เวลาเกิดสาเหตุของการกดทับนะครับอ่า โดยทั่วไปสาเหตุของการกดทับเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คืออธิบายตามหลักกายวิภาคนะครับก็แบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือมีการแคบลงของอุโมงค์เส้นของอุโมงค์ข้อมือนะครับอย่างเช่นมีความผิดปกติของกระดูกข้อมือเกิดขึ้นทำให้อุโมงค์นี้มันแคบลงแรงดันภายในข้อมือก็จะมากขึ้นนะครับหรือว่าภาวะบางอย่างที่มีการหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโตมากขึ้นทำให้มีแผ่น
พังผืดนี้มันหนาตัวขึ้นแรงดันก็มากขึ้นได้นะครับหรือที่เราเจอได้บ่อยๆนะครับคนไข้ที่เป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทมักจะมาบอกหมอว่าชอบมีอาการชาเวลากลางคืนนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของข้อมือที่มีการงอข้อมือเยอะๆแล้วก็เราไม่รู้ตัวก็ทำให้อุโมงค์นี้มันแคบลงนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่อยู่ภายในอุโมงค์นี้มันมากขึ้นนะครับก็อย่างเช่นคนไข้ที่เกิดอุบัติเหตุมามีการแตกของกระดูกหรือว่ามีการหลุดของข้อมือแล้วกระดูกมันกระเด็นเข้ามาภายในอุโมงค์นี้พอดีก็จะมีการกดทับของเส้นประสาทได้นะครับหรืออย่างคนไข้ที่มีโรคประจำตัวบางโรคที่ทำให้มีการเลือดออกได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นฮีโมฟิเลียนะครับคืออุโมงค์เนี่ยเท่าเดิมสิ่งที่อยู่ภายในอุโมงค์ก็เหมือนเดิมแต่ว่ามีเลือดเข้าไปอยู่ภายในอุโมงค์ด้วยก็จะทำให้มีการกดทับเส้นประสาทได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับคือเกี่ยวกับกายวิภาคกลุ่มที่สองคือเกี่ยวกับสรีรศาสตร์ก็คืออันนี้จะอธิบายไปในกลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับทางอายุรกรรมเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นโรคของระบบประสาทอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือว่าติดเหล้านะครับกินเหล้าเยอะๆแล้วก็กลุ่มที่มีการอักเสบอย่างเช่นรูมาตอยด์มีเกาต์มีการติดเชื้อหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่มันมีการอักเสบของเส้นเอ็นนะครับทำให้ภายในเนี่ยมันบวมแล้วก็มีแรงดันภายในข้อมือเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งแรงจากภายนอกมีแรงสั่นเยอะๆอย่างเช่นคนงานที่ใช้เครื่องเจาะถนนแรงๆนะครับหรือมีแรงกดจากภายนอกตรงๆเลยอย่างเช่นบางคนจะใส่นาฬิกาข้อมือแน่นๆอย่างเงี้ยครับก็มีการกดทับของเส้นประสาทได้สมัยก่อนช่วงที่ฮิตริสแบนกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับถ้ารัดแน่นเกินไปก็จะมีอาการกดทับของเส้นประสาทแล้วก็ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอายุรกรรมมากขึ้นก็อย่างเช่นภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงของสมดุลของเหลวอะครับอย่างเช่นเป็นโรคไตนะครับมีการฟอกไตนานๆนะครับคือภายในอุโมงค์เนี้ยมันมีน้ำมากขึ้นมีการบวมน้ำนะครับหรือว่าคนไข้ที่เป็นไทรอยด์โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นไทรอยด์ต่ำรวมถึงคนไข้ที่ผู้หญิงอย่างเงี้ยครับเวลาตั้งครรภ์บางคนก็จะมีอาการบวมมากขึ้นช่วงที่ตั้งครรภ์ก็อาจจะรู้สึกว่าชามือได้มากขึ้นได้นะครับแต่ว่าพอคลอดลูกเสร็จเขาก็จะดีขึ้นเองนะครับในกลุ่มคนไข้ที่หมดประจำเดือนในกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะคันเป็นพิษในระดับรุนแรงที่มีภาวะชักร่วมด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งในคนไข้ที่อ้วนอธิบายมาถึงตรงนี้นะครับอันนี้2กลุ่มและก็พูดไปเยอะแล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่ไม่รู้ครับว่าเป็นอะไร เรารู้แต่ว่ามันสัมพันธ์โดยตรงกับการทำงานครับแล้วก็หลายๆครั้งเลยเนี่ยไม่ได้เป็นข้างที่ถนัดซะด้วยส่วนใหญ่จะเจอในคนไข้ที่บาดเจ็บจากการทำงานนะครับมีการขยับมือซ้ำๆมีการกำแบงอเหยียดนิ้วมือนะครับมีการงอกระดกข้อมือบ่อยๆซ้ำๆก็จะมีอาการของกลุ่มโรคนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็กลุ่มคนงานที่มีการใช้เครื่องจักรที่มีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเหมือนจะมีมาเยอะเหมือนกันคือกลุ่มที่เป็นออฟฟิศซินโดรมคือลักษณะงานที่ก็ไม่ได้หนักอะไรแต่มีการทำซ้ำๆซึ่งอันนี้จริงๆยังเป็นประเด็นที่ยังสรุปไม่ได้นะครับว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเช่นอย่างเวลาเราทำงานแล้วคลิกเมาส์เยอะๆเนี่ยเกิดเรื่องได้ปะคะอันเนี้ยยังไม่มีข้อสรุป ก็คือข้อสุดท้ายใช่ไหมคะใช่ครับแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะ
ท่านใดที่มีคำถามสงสัยนะคะ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้นะคะ เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางชาแนลนี้นะคะ หมอไต้ให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ